ที่วับวามและเสียงไซเรนที่ดังสนั่นเป็นสัญญาณขอทางจากรถอาสาสมัครกู้ภัยที่บ่งบอกว่ากำลังปฏิบัติหน้าที่ขนส่งผู้บาดเจ็บไปสู่ขั้นตอนการรักษาพยาบาลซึ่งผู้ใช้รถใช้ถนนก็มักจะหลีกทางหลบให้นับเป็นเหตุการณ์ที่พบเห็นได้บ่อยครั้งบนท้องถนนท่ามกลางการจราจรที่ติดขัดของกรุงเทพมหานครการเปิดสัญญาณไซเรนนับว่ามีความสำคัญกับเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยเพราะนอกจากจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วยังทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่มีความรวดเร็วและสะดวกมากยิ่งขึ้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงเปิดเผยว่าสัญญาณไฟไซเรนมีความสำคัญต่อการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกให้ผู้ใช้รถใช้ถนนมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นเพราะหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเจ้าหน้าที่มีความจำเป็นต้องใช้ความเร็วสูงเพื่อไปยังจุดเกิดเหตุให้เร็วที่สุดต้องเข้าใจว่ารถกู้ชีพหรือว่ารถกู้ภัยก็คือเป็นรถฉุกเฉินอย่างหนึ่งเหมือนกันในขณะที่เราปฏิบัติงานเนี่ยเราก็ต้องใช้ความเร็วในการที่จะเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุทีนี้เมื่อเราใช้ความเร็วการที่เราใช้สัญญาณเสียงไซเรนแล้วก็ไฟฉุกเฉินเนี่ยที่สำคัญเลยมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับเพื่อว่าจะได้ให้ผู้ที่ร่วมใช้รถใช้ถนนเนี่ยได้ยินเสียงนะครับได้เห็นสัญญาณเพื่อเขาจะได้เกิดความระมัดระวังตามกฎระเบียบระบุว่ารถกู้ภัยทุกคันที่ติดสัญญาณไซเรนต้องมีการขออนุญาตการใช้ไฟฉุกเฉินจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลแต่กลับมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยบางกลุ่มนอกจากไม่ขออนุญาตแล้วยังมีความคึกขนองใช้สัญญาณไฟไซเรนทั้งที่ไม่มีเหตุอันควรจนส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับศูนย์เอราวัณจึงกำหนดมาตรการคุมเข้มในการตรวจจับรถกู้ภัยที่ใช้สัญญาณไซเรนโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่ในส่วนของตำรวจนั้นเนี่ยเราคงจะต้องเข้าไปดูในเรื่องของการติดสัญญาณไฟไซเรนสืบเนื่องมาจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีรถเป็นรถปิกอัพเปิดประทุนนะฮะไม่มีหลังคาอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ติดไซเรนกันเป็นจำนวนมากแล้วรถเหล่านี้เนี่ยก็สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนแต่ในช่วงนี้นโยบายกำหนดชัดเจนแล้วเนี่ยจะต้องปฏิบัตินะใครเอาออกมาใช้เนี่ยก็ต้องมีการตรวจจับจับแล้วเนี่ยอุปกรณ์ที่เป็นความผิดเนี่ยเราจะยึดด้วยแต่สำหรับเจ้าหน้าที่กู้ภัยมองว่ามาตรการนี้อาจทำให้การทำงานมีความยากลำบากมากยิ่งขึ้นเพราะหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินอาจเข้าไปในที่เกิดเหตุล่าช้าจนทำให้ผู้ประสบเหตุไม่ได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีจนอาจเกิดความสูญเสียที่คาดไม่ถึงและสำคัญว่าเห็นอยู่แล้วครับว่ามันมีเหตุฉุกเฉินหรือว่าในภาวะที่มันเป็นอะไรที่มันฉุกเฉินจำเป็นต้องใช้ก็คงจะเป็นที่รู้เหลือกันแต่ว่าถ้าในกรณีที่เขานำขึ้นมาใช้โดยที่ว่าไม่มีเหตุสมควรอันนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องของทางเจ้าที่ก็คงจะต้องดำเนินการไปนะครับแม้การติดสัญญาณไซเรนจะช่วยให้การทำงานของเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยได้รับความสะดวกสบายและรวดเร็วมากขึ้นแต่หากใช้สัญญาณไซเรนโดยไม่ได้รับอนุญาตถือมีความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกมาตรา 132มีโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทและยึดสัญญาณไซเรนทันทีมนัสศักดิ์ คล่องชัยนันท์ถ่ายภาพรัตนาพร ทานน้ำข่าว 5 หน้า 1 รายงาน